ตะกอนเปิ้นจะปลูกเมี่ยงปลูกฟินกันเป็นส่วนใหญ่เปิ้นจะเก็บเมี่ยงกันแล้วพอสมเด็จย่าเปิ้นขึ้นมาเปิ้นก็เริ่มเอาต้นกาแฟเข้ามาให้คนในพื้นที่เปิ้นปลูกแตนฟินเนี่ยเจ้ามันก็ค่อยๆลดไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็คือฟินก็หายไปแล้วจะเป็นต้นกาแฟแตนเจ้าเลิกจากใบเมี่ยงแล้วมาทำชาผ่องแล้วก็มาเลยมาทำกาแฟกันแล้วก็มีโครงการหลวงเปิ้นก็มา ช่วยเหลืออะค่ะเปิ้นเอาปุ๋ยเอาพันธุ์อย่างมาให้ตัวอ่ะก็ลองปลูกกันก็เลยทำกันมาตลอดว่าโครงการนั่นโครงการนี้เปิ้นทางหลวงเปิ้นก็มาช่วยอะค่ะแต่ก่อนเปิ้นเอามาค้างนี่เนาะเพื่อตำกันอย่างแล้วก็มันแห้งมันอย่างก็เลยมาคั่วกะคั่วจิ้มพอจิ้มเป็นเม็ดนั่นแหละแม่นะเขาบอกโอ้ยเนี่ยมันกินได้โอ้ได้กะเคี่ยวเพื่อแข็งแรงอีกเนาะมันก็มาเกี่ยวมันจิ้มพอถ้าเข็มล่ำมันบอกอีขมอีกเนาะกำเดียวก็เปลี่ยนคั่วให้ไหมเพราะมันไม่ได้ซื้อเนาะทำของคนของเฮาเองเนี่ยทำอย่างใดจริงมันลำมันก็เอามาคั่วแหมหมอกกลางเข้มไอ้เนาะก็มาคบกินพออันนี้ก็หอมมือกันเนอลำเหลืออันไม่นะเข้มนะมันคิวมันแก๊กไปหน่อยนี่ว่ากันเนาะอันเดียวห่อเห็นหม้อก็เอามาหมกกลางก็มาคั่วแล้วก็มามาจิ้มโอ้ตาเป่งเลยถ้าไปเก็บเมี่ยงเก็บอย่างนี้เก็บกาแฟเลยแม่เขาดึงเอาใส่กระเป๋าเสื้อไปด้วยเก็บเลยทั้งเงาขลับกับจุกมาเคี่ยวอยู่2-3 เม็ดเนี่ยเคี่ยวไปกินลื่นน้ำลายไปด้วยอย่างมาเนาะมันก็จุ่มตาเป่งหรอมาคัดมือทุกเม็ดเลยเหรอคะไม่ไอ้นี่มันเป็นล็อตที่เป็นเอ็กซ์เพร์เมนต์ฮะเป็นล็อตที่เราทดลองนะครับทดลองเพื่อที่จะดูสร้างเทสโนตกาแฟตัวใหม่ขึ้นมาดังนั้นเราก็ต้องอยากรู้ว่าการที่เราหมักกาแฟแบบวิธีนี้ที่มีสีต่างกันเนี่ยมันจะให้เทสโนตมาอย่างไรพอคั่วเสร็จแล้วก็มาทำคัพปิ้งนี้เหรอคะครับเพื่อที่จะได้ทราบว่ากาแฟที่เราทำการทดลองหรือกาแฟที่เราโปรเซสเสร็จนะฮะจะมีเทสโนตอย่างไรมีมันเหมือนกับครั้งที่เราทำปีที่แล้วหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราตรวจสอบก่อนนะครับก็เหมือนเป็น quality control ใช่ไหมคะครับเช็คว่าแบบเหมือนเดิมหรือเปล่าครับคืออยู่ในลักษณะที่ยอมรับได้หรือไม่ก่อนที่จะส่งออกจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับซึ่งกลิ่นของกาแฟแต่ละตัวก็จะมีความต่างกันนะฮะใช่ค่ะครับ ผมเอกสุวรรณโนนะครับผมเป็นคนพื้นเพจังหวัดสงขลามีโอกาสมาเรียนที่แม่โจ้นะครับในยุคนั้นก็เขา
มีชื่อว่าสถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้พื้นเพผมเนี่ยเราเรียนทางด้านงานการเกษตรมาตลอดนะฮะแล้วก็พอมาถึงแม่โจ้เนี่ยเราก็เรียนมาในด้านของฟุตไซด์อุตสาหกรรมอาหารนะครับด้วยความที่ว่าเราเป็นนักเรียนเกษตรเราทำกาแฟได้สัมผัสกาแฟผมก็เลยเข้ามาศึกษานะครับในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของรสชาติคัพปิ้งเทสโนตอย่างค่อนข้างชัดเจนทีนี้ปรากฏว่ากาแฟบ้านเราก็ไม่ได้ด้อยกว่ากาแฟต่างประเทศก็เลยมีความรู้สึกว่าเราน่าจะพัฒนากาแฟในประเทศให้มีรสชาติที่ดีให้มีราคาที่ดีให้มีชื่อเสียงแล้วก็สิ่งที่ได้ก็คือราคากาแฟก็มีราคาที่เพิ่มขึ้นแพงขึ้นเกษตรกรก็มีความรู้สึกว่าทำงานเท่าเดิมแต่งานประณีตมากขึ้นแต่มูลค่าที่เขาได้รับเนี่ยมากกว่าผมก็มองเห็นว่าก็เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับกาแฟที่มีคุณภาพดีของโลกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะปลูกภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ป่าทีนี้กาแฟในส่วนของตำบลเทพเสด็จเนี่ยเป็นไปตามตำราเป๊ะเลยพื้นที่บริเวณนี้นะครับตำบลเทพเสด็จเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งในเรื่องของป่าไม้บริเวณที่เนี่ยจะมีลักษณะนิเวศที่มีหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็มีปริมาณน้ำฝนที่ดีบริเวณนี้ถือว่าเป็นต้นน้ำโซน A นะฮะเป็นต้นน้ำที่ไหลเป็นต้นของเขื่อนแม่กวงเลยทีเดียวนะครับที่รอเลี้ยงความอุดมสมบูรณ์บริเวณนี้นะครับลักษณะอย่างหนึ่งของกาแฟที่ปลูกในพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์และก็เกิดมีลักษณะความหลากหลายทางเชื้อภาพนะฮะที่มีระบบนิเวศที่ดีเนี่ยก็หมายความว่าภาวะของกาแฟกับพืชที่ปลูกจะมีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของสารอาหารในส่วนของการทำงานในพื้นที่ที่นี่นะฮะทำงานร่วมกับเกษตรกรนะฮะแล้วก็กับคนที่อยู่ในพื้นที่เป็นชาวกะเหรี่ยงมาถึงช่วงหนึ่งเราก็เปิดบ้านเพื่อทำเป็นลักษณะของร้านกาแฟเราต้องการที่นี่เพื่อเป็นดิสเพลย์ในการที่เลือกคนที่จะเชื้อเชิญผู้คนให้เข้ามาสัมผัสกาแฟที่ออกมาจากพื้นที่นี้สัมผัสกาแฟที่ออกมาจากการทำงานของกลุ่มของพี่น้องเกษตรกรแล้วก็กลุ่มของปากยอชาวกะเหรี่ยงที่ทำงานกับเรานะครับเริ่มทำก็เกือบจะ10 ปีได้อะค่ะรู้จักลุงเอกมาตั้งแต่ช่วงเด็กๆแล้วเมื่อก่อนก็ไม่เคยเลยไม่เคยรู้ไม่เคยแตะเรื่องกาแฟไม่เคยชงไม่เคยอะไรสักอย่างแล้วช่วงที่พาร์ทไทม์นะคะก็เลยมาขอทำงานที่ไร่เนี่ยค่ะมาศึกษาก็เลยเข้ามาช่วยก็มาดูว่าเขาทำกันยังไงอะไรแบบไหนค่ะตอนแรกในตัวเองก็แบบว่าทำไมกาแฟถึงแพงจังเลยแค่เหยือกเดียวก็ราคาเกือบตั้ง200อะไรประมาณนี้ค่ะพอเราได้เข้ามาอยู่ในจุดนี้และลองมาทำทุกอย่างทุกกระบวนการในการทำไม่ว่าตั้งแต่การใส่ปุ๋ยการเก็บวิธีการหมักวิธีการตากวิธีการวัดความชื้นหาค่าของมันแล้วก็อุณหภูมิที่เราต้องดูแลรักษาระยะเวลาในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันยากมากแล้วก็แบบละเอียดอ่อนทุกกระบวนการคือเราเอาใจใส่และดูแลอย่างดีทุกขั้นทุกตอนคุ้มมากค่ะกับราคานี้เพราะว่าทุกอย่างเราใส่ใจทุกกระบวนการวิธีละเอียดอ่อนมาก